มันเบอร์รี่ทุกคน หรือว่าหมากหมอนไอสีดำมันชิหวานถ้าสีแดงมันจะเปรี้ยวๆถ้ากินล้มกันกับเปรี้ยวอมหวานมีประโยชน์